วัสดีสบายดีทุกคนที่พาทุกคนไปเที่ยวสยามพารากอนจังใดก็ฝากติดตาม2ประเทศไทยบ้านๆนี่เลยทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้อันนี้ก็เป็นวิธีการซื้อตั๋วรถไฟเพื่อไปเที่ยวสยามพารากอนมื้อนี้เฮาก็ไปกัน2คนหลังจากที่เฮาซื้อตั๋วรถไฟเฮาก็สิพากันย่างเดินขึ้นไปรอท่ารถไฟเฮาถ้าบ่โดนรถไฟก็มาอันนี้เฮาก็สิไปนั่งรถไฟลงสยามพารากอนนะครับไปชมกันเลยทุกคนว่าสยามพารากอนมันสิสวยงามสุดใดพอเฮามาฮอดสยามพารากอนเฮาก็สิถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละหลังจากที่เฮาเลาะสยามพารากอนพากันเลาะจนเมื่อยแล้วก็สิพากันกลับเฮาก็สิมานั่งรถไฟกลับแล้วทุกคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปก็ฝากกดติดตามในเด้อทุกคนคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้แหละบ๊ายบาย